การทดลองการไทเทรตกรดเบสหัวข้อการนำเสนอ 1. ความหมายของการไทเทรตกรดเบส 2. อุปกรณ์และสารที่ใช้ 3. ขั้นตอนการทดลอง 4. การคำนวณ 5. ข้อควรระวัง 6. คลิปตัวอย่างการทดลอง 1. ความหมายของการไทเทรตกรดเบสเป็นกระบวนการทางเคมีที่ใช้วัดความเข้มข้นของสารละลายกรดหรือเบสโดยใช้อีกสารที่ความเข้มข้นรู้จักสารมาตรฐานค่อยๆเติมเข้าไปจนถึงจุดสมดุล equivalence point ที่กรดและเบสทำปฏิกิริยาเสมอกันหมด 2. อุปกรณ์และสารที่ใช้สารละลายกรดหรือเบสที่ความเข้มขันไม่รู้จักสารละลายมาตรฐานอาจจะคือกรดหรือเบสที่รู้ความเข้มข้นแน่นอนบิวเรตสำหรับหยดสารมาตรฐานสารบอกสี indicator เช่นฟีนอลฟีนหรือเมทัลออเรนจ์เพื่อบอกจุดเปลี่ยนสีเมื่อถึง equivalence point ขวดหรือบีเกอร์สำหรับผสมสาร 3. ขั้นตอนการทดลองเติมสารละลายเบสกรดที่รู้ความเข้มข้นลงในบิวเรตหยดลงในของเหลวที่มีสารละลายที่ต้องการหาความเข้มข้นกรดหรือเบสสังเกตการเปลี่ยนสีของ indicator เมื่อใกล้ถึง equivalence point หยุดเมื่อถึงจุดที่สีเปลี่ยนชัดเจน equivalence point 4. การคำนวณใช้สมการ M1VMV สำหรับกรณีกรดเบสที่สมประจุถ้าสมการซับซ้อนอาจต้องใช้ stoichiometry เพิ่มเติมขึ้นอยู่กับว่าเป็นกรดเบสที่มีประจุมากกว่า1คำนวณหา MC ความเข้มข้นที่ไม่รู้จักโดยมีค่าที่เหลือเช่น M1 V1 V2 5 ข้อควรระวังเติมสารมาตรฐานช้าๆโดยเฉพาะเมื่อใกล้จุดสมดุลเพราะสีอาจเปลี่ยนแปลงเร็วคนสารละลายให้เข้ากันดีทุกครั้งตรวจสอบและปรับให้อินดิเคเตอร์เหมาะสมกับชนิดกรดเบสที่ใช้อุปกรณ์ให้สะอาดปราศจากสารตกค้างตัวอย่างคลิปการทดลอง
ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ